นะครับเห็นนะครับแต่ละลำออกมาแล้วนะครับเป็นลำเล็กๆนะครับปีกใสๆนะครับดูแล้วเป็นเครื่องบินที่ตลกน่าดูเลยนะครับไม่เห็นมีหัวมีหางนะครับมีแต่ปีกนะครับการบังคับคอนโทรลไลน์นี้นะครับอย่างที่ท่านนะครับได้ยินมาแล้วว่าเป็นการบังคับขึ้นลงอย่างเดียวมันที่สุดก็น่าจะได้ครับเพราะว่าหนีไปไหนไม่ได้ครับนะครับหนีไปไหนไม่ได้อยู่ในวงรัศมี16 เมตรนี้นะครับ2 ลำนะครับบินตัดหางกันนะครับหางนี้นะครับจะยาว5 เมตรนะครับเป็นตัวเชือกจะ2 เมตรครึ่งและเป็นตัวริบบอนจะ2 เมตรครึ่งนะครับขนาดเครื่องยนต์ที่ใช้ 1.15 ใช่ไหมครับจุด 15นะครับแต่หมุนประมาณ 30,000 รอบนะครับเครื่องยนต์นะครับแล้วดูว่าเขาใช้ทักษะอะไรกันนะครับแล้วมันน่าสนุกตรงไหนทำไมบินแบบไม่มีวิทยุบังคับนะครับแล้วจะสนุกหรือว่าตื่นเต้นได้อย่างไรบ้างนะครับที่จะเห็นแต่ลำตัวนี้นะครับน้ำหนักพร้อมบินประมาณ340 กรัมนะครับมีระบบเซฟตี้นั้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผมแอบดูเครื่องบินมานะครับนี่คือแชมป์โลกคนปัจจุบันนะครับแชมป์โลกเลยนะครับผูกหางสีดำครับโจนี่ผูกหางสีดำนี่ไปแล้วนะครับอีลิกหางสีแดงนะครับอีลิกหางสีแดงครับนะครับไล่ตัดนะครับอีลิกไล่แล้วครับนะครับโจนี่บินหนีครับอีลิกขอเล็มหน่อยนะแหมขอเล็มหน่อยที่บินอยู่นี้ครับ150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะเห็นว่าการบินคอมแบทนะครับไม่ได้บินเป็นวงทิศเดียวนะครับบินกลับไปกลับมาได้ตลอดนะครับเอาครับขอเล็มหางหน่อยสีดำหายแล้วครับ1 ท่อนครับนะครับสีดำหายแล้ว1 ท่อนครับเวลาบินตัดหางนะครับเวลาแข่งขันกันเขาจะค่อยๆเล็มนะครับยิ่งตัดหางได้จำนวนมากครั้งเท่าไหร่ยิ่งได้คะแนนมากนะครับเพราะฉะนั้นตัดท่อนเดียวยาวๆนี่ถือว่าไม่ค่อยเก่งนะครับจะต้องค่อยๆเล็มนะครับสีแดงหายไปแล้ว1 ท่อนนะครับสีดำเครื่องรู้สึกจะดับนะครับมีปัญหานะครับโอเคครับสีดำเครื่องมีปัญหานะครับเวลาที่แข่งกันจริงๆนะครับถ้าเครื่องดับมีปัญหานะครับเครื่องที่ลงมาอยู่กับพื้นจะเสียค่าปรับนะครับเสียคะแนนนะครับจนกว่าจะติดเครื่องขึ้นไปใหม่ได้นะครับเวลาที่ลงมาอยู่กับพื้นจะถูกหักไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับอีลิกยังบินรออยู่นะครับการบินนะครับเห็นไหมครับบินกลับไปกลับมาถ้ากลัวเวียนหัวนะครับก็ไม่ต้องหมุนครับบินยืนอยู่กับที่ก็ได้ครับไม่ต้องหมุนเห็นไหมครับไม่มีการเวียนหัวนะครับแต่ว่าดูให้ทันแล้วกันนะครับ150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับบินอยู่อย่างเงี้ยครับนะครับอันนี้ไม่พึ่งวิทยุครับพึ่งประสาทอย่างเดียวนี่ไม่มองยังบินได้เลยครับในตัวเครื่องบินมีระบบเซฟตี้อยู่นะครับเวลาที่เราต้องการที่จะดับเครื่องกลางอากาศนักบินสามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับโดยการกระตุกนะครับกระตุกการบังคับแรงๆนะครับเครื่องจะดับเองนะครับเอาครับขอไล่หน่อยครับขอไล่หน่อยขอไล่หน่อยครับนิดนึงนะนิดนึงนะครับเอาดำหายไปไหนครับขอตัดหน่อยอีลิกจะใช้ย่อยครับนี่ขอเล็มหน่อยไม่โดน16 เมตรครับบินอยู่อย่างนี้ครับหนีกันไม่พ้นครับยังไงก็ต้องเจอกันฉันรักเธอแน่นอนครับหางดำขาดอีกแล้วครับหางดำกุดแล้วครับเอาละครับทีนี้ดำจะไล่ตัดแดงอย่างเดียวครับดำไล่ตัดแดงอย่างเดียวแล้วนะครับแดงมีหน้าที่หนีครับจนกว่าจะครบเวลาครับแดงมีหน้าที่หนีฉันนะครับเฉียดพืชนะครับนะครับดูเอาเองครับประสาทสัมผัสขนาดไหนครับหูตามือต้องไวขนาดไหนนะครับที่จะเล่นพวกนี้นะครับสนุกมากมายครับ150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับบินเข้าไปครับนะครับแดงโดนอีกหน่อยแล้วครับนะครับตามหน่อยครับขอตามหน่อยทันไหมบินแล้วทั้งบนตามหน่อยหลอกกับทางซะแล้วครับไม่ยอมให้กินง่ายๆครับโอ้โหไม่หมูครับยิ่งเหลือหางสั้นยิ่งไม่หมูครับนะครับพ้นไหม
กินหน่อยขอกินหน่อยอย่าหลอกให้งงสิจ๊ะแหมเอาอยู่ไหมครับอยู่รอดไหมครับพวงสุดท้ายกระจิตลิดนิดเดียวนะครับยิ่งสั้นยิ่งตามกินโอ้แถวเลยครับยิ่งสั้นยิ่งตามกินง่ายนะครับครับตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังเหลือไหมครับยังเหลือผมไม่แน่ใจครับเหลือติ่งนิดๆนะครับโอเคนะครับที่เห็นดับเครื่องนี่นักบินกระตุกให้เครื่องดับเองนะครับเป็นระบบเซฟตี้ของเขานะครับสั่งกระตุกสายแรงๆครับจะมีตุ้มน้ำหนักอยู่ที่ตัวเครื่องบินครับแล้วมันจะดับเครื่องเองนะครับตบมือกับทั้งสองท่านหน่อยครับนะครับคอมแบทมันนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่คือคอมแบทที่มันจริงๆนะครับอยู่กัน16 เมตรไม่ต้องหนีไปไหนครับเนื้อคู่ฉันรักเธอตลอดนะครับเดี๋ยวจะปะทะกับโทนี่นะครับปะทะกับโทนี่แชมป์โลกนะครับดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับโทนี่ยังหางดำเหมือนเดิมครับคุณเป็นนี่หางแดงนะครับเป็นนี่ไปก่อนแล้วนะครับบินไปรอก่อนแล้วนะครับโทนี่ครับกำลังจะเทคออฟขึ้นไปนะครับไม่ต้องใช้รันเวย์ครับลอยที่ไปเลยเอาแล้วครับไปแล้วครับหางดำขอไล่หน่อยครับบินลัดครับโอเคครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับขอหน่อยครับขอกินหางแชมป์โลกหน่อยครับหางดำอย่าหนีสิครับแหมขอกินดีๆหน่อยนะครับแค่บินไล่กันก็งงหน้าดูนะครับถ้าเราไม่คุ้นเคยนะครับนี่ต้องบินไม่ให้ชนพื้นเดี๋ยวนะครับอย่าเพลินนะครับเดี๋ยวตกลงพื้นเอาครับดูตรงกลางวงนี่เห็น2 คนเต้นรำกันไปมานะครับอย่างกับคนรักกันจริงๆเลยนะครับนะครับถ้าตกนะครับไป1นะครับโอเคครับที่เห็นกระตุกดับเครื่องนะครับนักบินกระตุกให้เครื่องดับเองนะครับสำหรับถังน้ำมันนะครับไปแอบดูมานะครับถังน้ำมันของเขาเนี่ยเก็บน้ำมันในลูกโป่งนะครับเป็นลูกโป่งยางนะครับก็จะมีความดันตลอดเวลานะครับเป็นลูกโป่งยางที่คอยบีบตลอดดังนั้นไม่ต้องมีหัวถ่วงตุ้มนะครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบนะครับหางดำหางแดงครับหางดำไปก่อนแล้วครับโทนี่ครับหางแดงขอไล่นะครับครับบินไล่กันครับรัดวงนิดนึงครับจะได้เจอกันเร็วครับนั่นแหละครับมาเจอกันแล้วครับเอาแล้วครับใครหนีครับโทนี่หนีก่อนนะครับหนีก่อนขอไล่กินทีหลังขอจูบหน่อยเถิดนะครับแหมจะหนีไปไหนเอานะครับเอาขอเกี่ยวหน่อยครับเอาแล้วครับตบมือให้กับทั้ง2 ท่านครับคุณเบนนี่และคุณโชนี่ครับนี่แหละครับฉากนี้ครับผู้ชมรอมานานแล้วนะครับจริงๆไม่อยากดูหางขาดเท่าไหร่ครับอยากดูปะทะกันมากกว่านะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ไปดูว่าเหลืออะไรบ้างนะครับโอ้กระจุยเราก็สงสัยบินกันอยู่ตั้งนานมันเครื่องบินชนิดนี้มันไม่ชนกันเลยหรือไงนะครับอันนี้พิสูจน์แล้วว่าชนกันได้นะครับกว่าจะชนกันได้เนี่ยคนรอดูตั้งนานทำไมทรมานคนดูน่าดูเลย